วนเรื่องหวยเรื่องบ่อนการพนันออนไลน์ผมยืนยันนะครับว่าภายในเขตเทศบาลไม่เกินรัศมี300 เมตรหรือแม้แต่ใกล้แฟลตตำรวจก็มีอันนี้ก็มีคือสิ่งที่ชาวบ้านเขาร้องทุกข์มาก็คือว่าครอบครัวหลายๆครอบครัวพังเพราะว่าไปรุ่มหลงส่วนใหญ่ก็เป็นข้าราชการก็เยอะนะก็อยากจะฝากว่าปรามกันเรื่องนี้นะครับที่สังขารก็ร้องมาเหมือนกันนะว่าที่ตลาดสังขารก็เหมือนกันจะให้ดูแลอย่างไรผมตกใจมากทำไมผมจะนำเสนอข้อมูลให้มีการแก้ไขทำไมไปเสนอผมว่าจะให้ดูแลยังไงจะเอาอะไรจะให้อำนวยความสะดวกยังไงผมรับไม่ได้แต่ไอ้หุ้นนี่เราก็เข้าไปรู้ว่าเรื่องยังไงก็ขอบคุณคุณราศีถ้าคุณไม่แจ้งผมจะรู้คุณจะรู้ว่าผมมีประโยชน์ไหมดังนั้นก็ให้ชัดเจนเลยว่าก็ขอให้ดำเนินการตามกฎหมายตามนโยบายของผบ.ใส่คุณแก้วอย่างเคร่งครัดนะครับรวมทั้งออนไลน์ทั้งอะไรต่างๆนะผมชัดเจนผมเป็นคนสุรินทร์เกิดที่ตลาดใกล้ๆกันเนี่ยราศีวิ่งเล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กคุณราศีนี่ไม่ใช่คนธรรมดานะแข็งแรงถือว่าแข็งแรงเพียงแต่ว่าหมอฉีดยาเข้าเส้นนี่ไม่ใช่ว่าโดยกำเนิดเป็นคนแข็งแรงอยู่เล่นด้วยกันพี่ชายก็สนิทกับผมเขาเองก็สนิทกับผมนั้นเขาเคยถึงจบให้ผมได้ตลอดผมไม่เคยโกรธผมดีใจดีผมดีใจดีผมก็จะไปเยี่ยมแล้วเดี๋ยวหาอะไรแต่ผมมาเนี่ยนะเพราะอีกกันยาหน้าผมก็เป็นคนธรรมดาชาวบ้านเลยเดินกอดคอกันได้สบายมากผมก็ต้องการอยู่อย่างสงบเป็นคนสุรินทร์โดยปกตินะเพราะได้มาขนาดนี้ไกลเกินคาดแล้วตั้งใจจะเป็นทนายไม่คุณเลยเพราะได้จบล้ำแต่ว่าบางเอิญมันต้องมาเป็นตำรวจมันจะต้องเป็นตำรวจที่ดีงานขอบคุณมากรักวิ่งจริงพ้นที่มันมีตำรวจสุรินทร์ก็ทำงานดีผมอยู่แล้วแถวซอยเจียมเงินด้านหลังมันรักอะไรนะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กดี5 เครื่องต่อผมหนามย่อบอกว่าตอนหลังกวาดจับมาได้ก็ยังชั่วหรอกเด็กแว้นเย็นวันศุกร์มาแล้วเป็นร้อยเป็นพันมันก็ลงข่าวเป็น100 คันมาปิดหน้าโรงพักสอบถามไอ้โจ้เป็นไงไม่ครับผมมี20 คันแต่ผมต้องลงข่าวให้เหลือเงินเข้าไปลงให้แล้วเมื่อกี้ก็มีไอ้ด่ากูโดนคุณแสงสีแก้วด่าไปแล้วนะดังนั้นก็ต้องให้มันงานอย่างนี้มีอะไรบอกเลยหรือบอกผมไม่ได้บอกผู้กับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่พื้นที่ผมไม่ได้ปล่อยไปแต่ว่าผมไม่ได้อยู่ผมอาจจะต้องไปทีขอไปสะโดนครับไปอะไรเยอะแยะเมืองนี้แทบจะไม่ได้ไปเซ็นตัวเลยงั้นต้องขอบคุณมากแต่มีอะไรเขาบอกโทรบอกก็ได้ส่วนกรณีเรื่องที่บ้านสลักใดนะขออนุญาตสลักใดเราไม่รู้เขาบอกเลยกรณีแก๊งMCผมคุยกับแก๊งเขาซึ่งเป็นผู้ใหญ่เขาก็พยายามปรับนะเขาพยายามปรับที่จะทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมตัวอย่างเช่นไปพัฒนาวัดไปพัฒนาโรงเรียนล่าสุดวันที่19ก็จะจัดที่บ้านตะแบกน้อยแก่อันนี้รายใหญ่ที่สุดในสุรินทร์ก็ใหญ่สุดจริงๆต้องคาราบาวมาเขาพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการที่จะอยากจะเข้ามาช่วยเหลือสังคมผมว่าถ้าเป็นไปได้เยาวชนก็ควรปรามแล้วก็ให้โอกาสมันจะได้แก๊งMTนี่คือแก๊งที่เขาว่านี่ฝ่ายหนึ่งก็หนุนฝ่ายหนึ่งเราก็ไม่ได้หนุนนะผมก็ว่าเขาในโซเชียลผมก็ต่อว่ารุ่นพี่เขาก็บอกว่าเขาจะปรับปรุงตัวไปหมวกกันน็อกมีใบขับขี่มีทักว่ามันก็ใช่ไหมแต่มันบอกว่าประชาชนเดือดร้อนเนื่องจากอาจจะมีการมั่วสุมอายุ14 ถึง 20เลยผมจดมาเลยนะประเด็นมันมีอยู่ไม่กี่ประเด็นครับเดี๋ยวอ่านให้กราศีฟังจะได้ไปสู้เขาเลยใช่ไหมก็ดีแล้วเนี่ยพวกมาวันนี้จังหวะดีมากเนี่ยรถโบราณมันบอกเรียนผู้ขับการมีประชาชนร้องเรียนมา1รถโบราณดัดแปลงสภาพโดยผิดกฎหมาย2ตั้งด่านจับโดยเป็น2 มาตรฐานชาวบ้านนี่จับแหลกเลยแต่ว่ารถโบราณที่เป็นแกงหนึ่งไม่จับ3ไม่ใส่หมวกกันน็อก4ไม่มีใบขับขี่5ไม่มีทะเบียนไม่เสียภาษี6ไม่มีเจ้าหน้าที่มาตรวจตาดูแล7มั่วสุม8มีเยาวชน14 ถึง 20 ปีนี่เป็นคำร้องเรียนจากประชาชนนี่
สรุปแค่นี้เขาบอกไอ้กบเอาไปแล้วเอาไปทำกันบ้านเรามันไม่ใช่เรื่องเดียวเรามีหลายเรื่องเลยมันนั้นช่วยกันอย่างนี้ดีแล้วเป็นกระจกส่องแล้วถ้าทำได้ในอยู่ในนิสัยที่ทำได้ไม่ยากเพราะว่า งั้นผมขอตัวเลยนะ ขอบคุณมาก ค